แต่ด้วยเลือดนักสู้และหัวใจรักชาติรักแผ่นดินดาบแลกดาบเลือดแลกเลือดทุกคนหาได้หวาดหวั่นอริราชศัตรูไม่พระยาวชิรปราการนำทหารคู่ใจต่อสู้กับข้าศึกเป็นสามารถและมีชัยเหนือข้าศึกและศึกบ้านพรานกอย่างห้าวหาญเป็นชัยชนะศึกปฐมฤกษ์หลังจากตีวงล้อมออกจากพระนครพระยาวชิรปราการเคลื่อนทัพถึงเมืองนครนายกนายกองช้างเมืองนครนายกนำช้างมามอบให้เพื่อร่วมในการกู้ชาติกู้แผ่นดินหลังจากพักค้างคืน1 คืนพระยาวชิรปราการเคลื่อนทัพผ่านปราจีนบุรีบางปลาสร้อยมุ่งสู่จันทบุรีพระยาวชิรปราการและไพร่